ครับเข้ามาสู่กลุ่มที่6นะครับกลุ่มที่6นะครับตัวแทนจากภาควิชาวิศวกรรมโยธานะครับจะมาในชื่อโครงการวิจัยที่ว่าการพัฒนานะครับมอร์ตาร์เทปรับระดับไหลได้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับซ่อมพื้นผิวคอนกรีตนะครับเป็น development of cell นะครับ leveling นะครับ mortar for repairing application นะครับสำหรับนักเรียนในรายการผู้ทำงานวิจัยครับค่ะนักเรียนในอากาศผู้ทำการวิจัยมี2 คนด้วยกันนะคะนักเรียนในอากาศธิรพงศ์ธิรินทรพงศ์และนักเรียนในอากาศดุลทัศน์พันโกศลค่ะสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะนาวาอากาศเอกศาสตราจารย์ดรธนากรพีรพันธ์ค่ะดูนะครับโอเคครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้วิจัยด้วยครับครับอย่าลืมแชร์หน้าจอด้วยนะครับเพราะเผื่อซูมเดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับครับเรียนเสนาธิการโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชและผู้แทนคณะจากกรมเทคโนโลยีกลาโหมครับสำหรับเมื่อเช้าเป็นช่วงแรกที่ผ่านมาจะเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างยากแล้วก็เข้าถึงได้ยากทางนี้ก็ทีมผู้วิจัยกับผมจากภาควิศวกรรมโยธาจะมานำเสนองานวิจัยที่ค่อนข้างง่ายใกล้ตัวแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนขาดมันไม่ได้ครับ ครับขออภัยกับการปฏิบัติครับครับสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกผมเป็นท่านนาวาอากาศเอกศาสตราจารย์ดรธนากรพิรพันธ์ครับสำหรับรายชื่อผู้วิจัยผมนักเรียนในเรืออากาศธีรพงศ์ศิรินทรพงศ์ครับและกับผมนักเรียนในเรืออากาศดุลทัศน์พันโกศลครับครับก่อนอื่นขอพูดถึงที่มาและความสำคัญนะครับของวิจัยครับเนื่องด้วยมีหลายสาเหตุปัจจัยครับที่ทำให้อ่าบรรดาทางวิ่งถนนในกองทัพอากาศนะครับมีอาจมีการชำรุดเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากหลายสาเหตุครับอาทิเช่นอายุของการใช้งานครับอุบัติเหตุและภัยธรรมชาติครับอาทิเช่นฟ้าผ่านะครับซึ่งมีข้อจำกัดในการซ่อมครับก็คือระยะเวลาเพื่ออำนวยต่อการปฏิบัติภาคอากาศต่อไปครับ ซึ่งวัสดุที่นำมาใช้ในการซ่อมทางเหล่านี้นะครับ ก็ต้องมีคุณสมบัติต่างๆดังนี้ครับ คือสามารถปรับแต่งผิวหน้าได้ครับ และมีความทนทานไม่หลุดร่อนจนกระทั่งรวมถึงการสามารถรับความอัดได้ภายในระยะเวลาที่จำกัดนะครับครับสำหรับผมขออนุญาตนำเสนอเป็นสำหรับทุกท่านที่อาจจะสงสัยว่ามอร์ตาร์เทปรับระดับแล้วไหลได้ด้วยตัวเองนี่มันเป็นยังไงครับผมจะเปรียบเทียบกับตัวมอร์ตาร์ทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นมอร์ตาร์ธรรมดาที่อยู่ในตลาดปกติทั่วไปที่เราสามารถซื้อได้ครับจะเห็นได้ว่ามีความค่อนข้างหนืดแล้วก็ต้องเพิ่มโปรเซสในการทำงานเพิ่มระยะเวลาในการทำงานครับซึ่งกับการตัวมอร์ตาร์ที่ผมพัฒนาขึ้นจะมีลักษณะคล้ายๆน้ำการเทน้ำไหลลงพื้นซึ่งน้ำที่เทไหลลงพื้นจะสามารถปรับระดับตัวเองของตัวน้ำให้มีระดับเท่ากับตัวพื้นได้ครับซึ่งการทำงานที่ใช้ตัวเซลล์เลเวลลิ่งมอร์ตาหรือว่ามอร์ตาเทปรับระดับไหลได้ด้วยตัวเองจะลดโปรเซสในการทำงานและลดระยะเวลาในการทำงานได้ครับครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ ก็เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับสำหรับผสมมอร์ตาร์ให้ได้มอร์ตาร์เทปรับระดับได้ด้วยตัวเองครับ และ
พัฒนามอเตอร์ดังกล่าวครับ ให้สามารถซ่อมพื้นทางภายในกองทัพอากาศได้อย่างแท้จริงครับ ครับซึ่งการได้มาของตัวมอเตอร์เทปปรับระดับไหลได้ด้วยตัวเองนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้มาครับ เนื่องจากเราจะต้องเพิ่มความสามารถในการไหลของตัวมอเตอร์ครับ ซึ่งตามมาตรฐานที่เราใช้อ้างอิงจะกำหนดไว้ว่าเมื่อเราเพิ่มความสามารถในการไหลของตัวมอเตอร์จะมีปัญหาที่ตามมาก็คือ การพลาสติกชิงเกตหรือว่าการแตกตัวในเมื่อมอเตอร์กำลังจะเข้าสถานะการแข็งตัวครับแล้วก็การแยกชั้น เนื่องจากการเพิ่มตัวน้ำเข้าไปในตัวส่วนผสมครับ ซึ่งผู้ทำการวิจัยก็จะใช้การเตรียมสถานที่แล้วก็การบ่มหลังจากการเสร็จงาน และการก่อนเริ่มงานในการแก้ไขปัญหาพลาสติกชิงเกตที่จะเกิดขึ้นครับ และการผสมตัวซิลิก้าฟูมเพิ่มเข้าไปในส่วนผสม เพื่อทำการยึดประสานตัวโมเลกุลของปูนซีเมนต์แล้วก็ตัวแอตติเกตที่ใส่เข้าไปครับ ซึ่งทางนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้2 อย่างครับ ซึ่งข้อดีที่การนำตัวเซลล์เลอร์ลิงมอเตอร์นี้มาใช้ จะเป็นระยะเวลาที่ลดลงแล้วก็ความสามารถในการรับกำลังอัดที่มากขึ้นเมื่อนำมาใช้กับพื้นผิวสนามบินครับ ก็ปิดเสียงเราอยู่ไหน ต่อมาจะเป็นตารางเป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้สำหรับการจะซ่อมพื้นผิวสนามบินครับ แต่ว่าทางนี้เป้าหมายของเราไม่ได้ตั้งขึ้นมาแบบลมๆแรงๆหรือว่าตามใจของผู้ทำการทดลองเองครับ เราจะมีมาตรฐานตามมก3057-42563ที่เราใช้อ้างอิง แล้วก็มาตรฐานตัวงานซ่อม ซึ่งมาตรฐานตัวงานซ่อมจะเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างหายาก เนื่องจากเราต้องหางานซ่อมประเภทที่ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ ทั้งนี้ผมอยากจะเน้นให้ทุกท่านเน้นตัวหนังสือสีแดงครับก็คือความสามารถในการรับกำลังอัด ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่8 ชั่วโมงจะรับกำลังอัดได้มากถึง20 MPa ถ้าพูดให้เห็นชัดง่ายๆก็คือ สามารถนำไปซ่อมแซมถนนที่เราวิ่งทั่วไปได้อย่างสบายครับ ต่อมาจะเป็นการจากที่ผมได้ค่าจากตารางที่เป็นเป้าหมายมาแล้ว ผมทำการ pre-screening จากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาค่อนข้างเยอะครับก็จะได้ตัวแปรที่จะมีผลต่อการสร้างอัตราส่วนผสมของตัวมอเตอร์นี่ครับจะแบ่งเป็น2 ประเภทก็คือตัว variable factor กับ fixed factor เมื่อนำมาผสมแล้ว ก็จะมีขั้นแรกที่ผมต้องทำก็คือการสังเกตว่าลักษณะทางกายภาพของตัวมอเตอร์สดที่เกิดขึ้น มีการเซกริเกตหรือว่ามีการบีดดิ้งหรือว่าการเยิ้มน้ำหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะเป็นการไปทดสอบต่อในตามมาตรฐานของ ASTM แล้วก็อ้างอิงผลตามมาตรฐานมก3057-42563ครับ สำหรับวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับพวกผมก็ได้ทำการลองผิดลองถูกครับ หรือว่าใช้ว่าเป็นerrorครับในการหาอัตราส่วนผสมที่เหมาะสมครับ ในระหว่างทางครับก็อาจจะเกิดปัญหาบ้างครับ อย่างเช่น เมื่อได้อัตราส่วนผสมที่ต้องการแล้วหลังจากนั้นก็ผมต้องการที่จะเพิ่มสารผสมเพิ่มเข้าไปครับ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติตัวมอเตอร์ครับอาจจะเป็นการลดการไหลลงไปครับ จึงต้องทำการปรับเปลี่ยนตัวอัตราส่วน water to binder ratio ลงไปครับ เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมต่อไปครับ ครับและสุดท้ายครับก็จะได้อัตราส่วนที่เหมาะสมดังกรอบสีเขียวดังกล่าวครับ ซึ่งจะมีการใช้สารเร่งที่อัตราส่วน 2%โดยน้ำหนักปูนซีเมนต์ครับ และสารลดน้ำปริมาณมาก 2%โดยปริมาณปูนซีเมนต์ครับ ขออนุญาตนำเสนอเป็นวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมครับจะเห็นได้ว่าตัวมอเตอร์ครับจะสามารถไหลได้ด้วยตัวเองลงไปตามพื้นกระจกราบนะครับ ครับเมื่อพวกผมได้ค่ามากสุดต่ำสุดของแต่ละอัตราส่วนผสมครับก็จะทำการออกแบบการทดลองครับ โดยใช้โปรแกรม Minitab 19ครับในการออกแบบ ซึ่งโปรแกรมก็จะ generate จำนวนอัตราส่วน8อัตราส่วนนี้ออกมาครับ หลังจากนั้นพวกผมได้ทำการทดลองตามมาตรฐาน ASTM และมก.ต่อไปครับ ต่อมาเป็นเรื่องผลการทดสอบจากการทดลองของพวกกับผมนะครับ จะเริ่มด้วยผลกำลังอัดนะครับ จากที่สังเกตผมได้ตั้งไว้ที่8 ชั่วโมง 20 MPa ครับ
ซึ่งผมอยากให้ทุกท่านดูที่มิกอัตราส่วนผสมที่ 4 กับ 5 ครับ ซึ่งที่ 8 ชั่วโมงจะให้ค่าได้ใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับ 20 MPa ดังที่ผมได้ตั้งไว้จริงๆครับ ต่อมาเป็นเรื่องความสามารถการรับแรงดัดครับ ถึงแม้ว่าในเรื่องของงานถนนจะไม่ได้มุ่งเน้นถึงเรื่องการรับกำลังแรงดัดของพื้นผิวคอนกรีตครับ แต่ว่ามีความสำคัญเหมือนอย่างยิ่งในการรับแรงของรถที่วิ่งมาหรือว่าเครื่องบินที่วิ่งมาในเทนไซด์ที่เยอะๆครับ ครับต่อไปก็จะเป็นผลการทดสอบอื่นนะครับ ก็จะเป็นการความสามารถในการไหลแผ่นะครับ ในทุกอัตราส่วนก็จะมีความสามารถที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็จะขอโฟกัสในที่อัตราส่วนผสมที่ 4 กับ 5 ต่อไปครับ ครับสำหรับแรงยึดเกาะนะครับ ก็จะพิจารณามิกที่ 4 ที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับ อยู่ที่ 0.8 เมกะปาสคาลนะครับ ซึ่ง จากการทดสอบนะครับจะเกิดการแคร็กที่ตัวอีพ็อกซี่ครับ ไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างตัวอินเทอร์เฟซระหว่างเอ่อวัสดุที่ผมเทลงไปกับตัวคอนกรีตเก่านะครับ ซึ่งสามารถแปลผลได้ว่าตัววัสดุซ่อมเนี่ยครับมีความสามารถในการยึดเกาะกับคอนกรีตเก่าได้เป็นอย่างดีครับต่อไปเป็นการทดสอบการหาอายุที่เกิดรอยแตกร้าวจากการทดสอบแบบยึดรั้งนะครับผลของทั้ง2 ตัวนะครับ มีอายุการแตกร้าวที่น้อยกว่า 14 วันครับ ครับสำหรับผลการแตกตัวจากการหดตัวแบบยึดรั้ง 14 วันหมายความว่าอย่างไรก็คือ เมื่อนำค่าน้อยกว่า 14 วันมาเทียบกับตาราง potential of cracking ก็จะเป็นแนวโน้มในการแตกตัวของตัวมอร์ตาร์หรือตัวคอนกรีตครับก็จะพบว่าอยู่ในช่วงของค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าทั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าผลที่ได้จากตารางจะไม่สามารถนำไปใช้งานได้ครับ ถ้ากลับมาดูที่วัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายของการซ่อมของเรา การซ่อมของเราจะอยู่ในการซ่อมแบบ rigid pavement หรือว่าพื้นผิวแบบแข็ง ซึ่งความลึกจะต่ำกว่า 5 เซนติเมตรแต่ที่เราเซตไว้ก็คือ 3.5 เซนติเมตรครับ ซึ่ง 3.5 เซนติเมตรจะไม่ถึงชั้นเหล็กเสริม อัตราการแตกร้าวจากการหดตัวแบบยึดรั้งจะอยู่ในช่วงของตัวมอร์ตาร์หรือตัวคอนกรีตที่เข้าไปจากตัวเหล็กเสริมทำให้มีแนวโน้มในการแตกตัวครับ แต่ว่าจากงานซ่อมของเราจะไม่มีเรื่องของเหล็กเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การพัฒนามอร์ตาร์ด้วยอัตราส่วนนี้สามารถยอมรับได้ในการนำไปใช้ซ่อมจริงครับต่อไปเป็นการจำลองงานซ่อมซึ่งผมจะอย่างที่ผมได้แจ้งผู้ฟังทุกท่านว่าผมจะเน้นที่อัตราส่วนผสมที่ 4 กับ 5 ครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอเป็นภาพวิดีโอว่าการผสมแล้วลักษณะทางกายภาพของตัวมอร์ตาร์จะเป็นอย่างไรครับ ทุกท่านจะสังเกตได้ว่าจะไม่เกิดการแยกชั้นของตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีความสามารถในการไหลที่ดีครับ ครับต่อไปเป็นการจำลองการซ่อมครับด้วยมอร์ตาร์ที่พวกผมได้ทำขึ้น ก็จากที่เห็นได้ว่ามอร์ตาร์มีการไหลแผ่ตามพื้นที่ว่างที่พวกผมได้เตรียมไว้ครับ แต่ว่ายังเนื่องจากพวกผมยังขาดประสบการณ์ในการซ่อมพื้นที่จริงอยู่ครับ ก็คือการสกัดพื้นที่ จะไม่ได้ตามที่พวกผมได้ตั้งเป้าไว้ แต่ว่าสามารถนำไปใช้งานได้ครับ เท่าที่เห็นก็คือจะผ่านสามปัจจัยที่ผมได้ตั้งไว้ คือมีความสามารถในการไหลที่ดี ไม่เกิดการแยกตัวไม่เกิดการเยิ้มน้ำและภาพสุดท้ายจะเป็นการบอกว่ามีระยะเวลาในการก่อตัวที่รวดเร็วครับครับภาพต่อมาจะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อผลิตภัณฑ์ที่พวกผมได้พัฒนากำลังจะแห้งตัว
จะเป็นภาพทางด้านขวามือครับกำลังจะแห้งตัวพบว่าไม่เกิดการพลาสติกชิงเกตเกิดขึ้นกับพื้นผิวของตัวมอร์ตาร์เลยภาพทางด้านซ้ายมือจะเป็นภาพแสดงถึงการแข็งตัว แล้วก็ไม่เกิดการดุดร่อน ซึ่งภาพที่เห็นดังกล่าวผมจะใช้เวลาผมจับเวลาตอนที่ทำการทดลองจะใช้ประมาณ6 ชั่วโมงถึง7 ชั่วโมงจะได้ภาพดังด้านซ้ายมือแล้วครับครับต่อมาเป็นสรุปผลการทดลองครับ สรุปผลการทดลองก็คือปัจจัย2 ตัวที่พวกผมได้พิจารณาคือปัจจัยที่มีค่าฟิกหรือกับค่าที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หรือว่า variable factor ก็จะใช้อัตราส่วนตามที่จอภาพได้แสดงไว้ครับทางนี้เมื่อนำไปใช้งานจริงพวกผมจะเลือกใช้อัตราส่วนผสมที่5ครับเนื่องจากว่าถ้าดูกับสัดส่วนที่ใช้ครับอัตราส่วนที่5จะมีการใช้สารผสมเพิ่มที่น้อยกว่าอัตราส่วนที่4ครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าราคาหรือว่างบประมาณที่ใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์จะน้อยกว่าอัตราส่วนที่4อย่างเห็นได้ชัดครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการทดลองก็จะมีค่าที่ใกล้เคียงกันมากครับผมจึงเลือกใช้อัตราส่วนที่5ในการซ่อมงานจริงครับครับสำหรับการนำมาประยุกต์ใช้ในกองทัพอากาศครับ ก็เป็นสามารถเป็นองค์ความรู้นะครับส่งทอดให้แก่กรมช่างโยธากองทัพอากาศต่อไปครับ และสามารถนำไปใช้ในงานซ่อมจริงนะครับ ที่มีความลึกไม่เกิน3 เซนติเมตรครับและไม่ถึงชั้นเหล็กเสริม และสามารถนำไปพัฒนาปรับปรุงต่อยอดในสเกลงานที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ ครับต่อไปจะเป็นเรื่องของแนวทางการปรับปรุงพัฒนาสำหรับการต่อยอดการศึกษาครับตั้งแต่ผมดำเนินงานวิจัยมาก็จะมีปัญหาอยู่ประมาณ3 ถึง 4หัวข้อครับเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือของตึกภาควิศวกรรมโยธาที่อาจจะมีความเก่าไปบ้างเล็กน้อยครับซึ่งจะส่งผลต่อการทำงานวิจัยแล้วก็เพิ่มเวิร์กโหลดให้กับผู้ทำงานวิจัยครับผลบางตัวอาจจะต้องมีการทดลองซ้ำเพื่อให้ได้ค่าที่น่าเชื่อถือมากขึ้นครับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของการสภาพลักษณะทางกายภาพของตัวมอร์ตาร์ที่พวกผมได้ทำจะมีระยะเวลาในการก่อตัวที่ค่อนข้างรวดเร็วครับเพราะฉะนั้นในการจะทดลองหรือว่าจะการนำไปใช้งานจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็วางแผนที่ดีครับไม่งั้นลักษณะทางกายภาพตัวนี้จะทำให้การนำไปใช้งานเกิดปัญหาขึ้นได้ครับข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของผลของการแตกตัวแบบยึดรั้งทั้งนี้งานวิจัยของพวกกับผมยังมีค่าที่ยังไม่น่าพึงพอใจอยู่ครับผมอยากให้ไปพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้ครับแนวทางการแก้ไขและข้อเสนอแนะจากปัญหาที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมพื้นที่ผิวการปรับอัตราส่วนของการหดตัวเพื่อมาตอบโจทย์ของการหดตัวแบบยึดรั้งที่ยังสามารถพัฒนาขึ้นได้ดีขึ้นอีกการใช้สารผสมเพิ่มแทนปูนซีเมนต์ซึ่งปูนซีเมนต์ในที่นี้จะทำให้เกิดอุณหภูมิในการทำปฏิกิริยาไฮเดรชันอาจจะมากเกินอาจจะส่งผลให้การแตกตัวแบบยึดรั้งเกิดขึ้นได้ถ้าเราหาปัจจัยอื่นที่เข้ามาแทนปูนซีเมนต์แล้วให้ดำรงไว้ซึ่งปฏิกิริยาไฮเดรชันได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วอาจจะไปลดทอนการแตกตัวได้ครับทั้งนี้พวกผมกลุ่มจากสาขาวิศวกรรมโยธาขออนุญาตจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับต่อไปเป็นเรื่องของการซักถามครับนี่นะครับทดสอบเป็นเชิญครับ ขออนุญาตท่านเสนาธิการนะครับอันเนี้ยผมชื่นชมนะ วิธีคิดอะไรมาสมบูรณ์หมดเลย แล้วก็มีการแก้ปัญหาสุดท้ายมีข้อเสนอแนะหมดเลย ผมติดวิธีการนำเสนอนิดเดียว ผมอยากจะยกให้เป็นตัวอย่างแล้วน้องๆดูนะครับ น้องย้อนภาพกลับไปหน่อยไปอันที่มันมี try and error ครับคำพูดนี้นะครับ น้องๆจำไว้เลยนะครับ ห้ามพูดในงานวิจัยนะครับ try and error เป็นวิธีการที่รับไม่ได้ในงานวิจัยใดๆถ้าน้องพูดคำว่า try and error เข้าไปในงานวิจัยใดๆจะดรอปคุณภาพของงานนั้นลงไปน้อยจนแทบเชื่อถือไม่ได้ผมกำลังจะฟังน้องแล้วก็อยากจะแนะนำน้องให้พูดใหม่ตรงนี้น้องทำอะไรครับพูดให้ผมฟังใหม่สิน้องทายอะไร
น้องกำลังทายอะไรครับไปที่ try and error ของน้องนะครับวิธีการดำเนินการวิจัย try and error นี่จบเลยนะครับ ปิดงานเลยนะครับ ก็คือวิธีท้ายว่าเลยตอนแรกพวกผมไม่ได้ใช้วิธีนี้ ไม่ ครับ น้องกำลังทำอะไรน้องพูดให้ผมฟังเลย เพราะผมจะไป P screening มาครับ แล้ว น้อง ก็ น้องหาอะไรจากวิธีนี้น้องต้องการหาอะไร หาอัตราส่วนที่เหมาะสมครับ หาอัตราส่วนที่เหมาะสมเพื่อเอาไปทำ experiment ใช่ไหม ครับ เปิดหน้าต่อเปิดหน้าต่อไปแล้วน้องเอาอัตราส่วนที่เหมาะสมนี้ไปเป็นค่าตัวแปรตัวไหน ตัวอัตราส่วนของอะไร อัตราส่วนในส่วนของแฟกเตอร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้ครับ ก็คือ 0.38 ถึง 0.40 ตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค แล้ รั ว บ น้องจะทำตัวอย่างที่อัตราส่วนนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ ครับ น้องพูดใหม่ว่าการทดลองเนี้ยขอจำกัดในการทดสอบในอัตราส่วนที่ 0.38 0.40 เนื่องจากพบว่าเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดในการทำงาน ห้ามพูดถ่ายมือเลยครับ แสดงว่าการทดลองหรืองานวิจัยเนี้ยจำกัดข้อนี้อยู่ตรงกรอบนี้ครับ จากประสบการณ์หรือจากข้อมูลอื่น ๆที่มีครับ แต่ไม่ใช่เพราะน้องลองทายเออร์เลอร์ดูนะครับ มันจะทำให้การนำเสนองานวิจัยความน่าเชื่อถืองานมันหายไป ครับ จากการทายเออร์เลอร์แปลว่าไม่ได้ชักหลักวิชาการมาจับ แปลว่าลองทำดูแล้วมันโอเค ถูกไหมครับทายเออร์เลอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงวิชาการเวลาออกไปพรีเซนต์งานวิชาการข้างนอกเนี่ยพอพูดคำนี้ไปจบเลย คนที่ฟังเขาจะบอกว่ามึงไปคิดมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มาพูดใหม่ครับไปศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าทำไมถึงออกมาเป็น 3.6 ทำไมถึงออกมาเป็น 4.0 ครับแต่ถ้าเราพูดว่าจากประสบการณ์และการทำงานพบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมที่ใช้กันมากที่สุด และจำกัดการวิจัยเพื่อจะทดสอบตรงนี้ในการทดสอบอื่นๆ มันจะฟังดูไม่ดรอปมากครับนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากของโครงการภาพรวมการนำเสนอตรงนี้ต่อไปห้ามทำนะครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ โอเคนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือดังให้กับนะครับกลุ่มจากตัวแทนจากวิศวกรรมโยธานะครับ ค่ะ ครับ แต่มาถึงกลุ่มสุดท้าย กลุ่ม นะคะ สุดท้ายของเราในวันนี้ครับ เราก็ได้รับความรู้นะครับ มาจากหลายสาขานะครับหลากหลายด้วยกันนะครับ เริ่มต้น